ชุดเร่งหมากกระชากรวงนะครับลูกค้านะคู่นี้เลยนะครับนะรวงดกนะครับเม็ดเต่งเม็ดเต็มนะครับผมข้าวได้น้ำหนักดีนะครับนะมาที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับ15532นะครับตัวนี้เป็นปุ๋ยเกรดพรีเมียมจากปุ๋ยไวกิ้งนะครับตัวท้ายสูงนะครับนะสร้างเนื้อข้าวนะเม็ดเต่งเม็ดเต็มแน่นอนนะครับคู่กับตัวนี้ครับมอเตอร์เวย์นะครับลูกค้านะเขาเป็นน้ำตาลทางด่วนนะครับนะผสมกับซิงค์เข้มข้นนะครับพืชกินได้เลยนะไม่ต้องรอสั่งขอแสงนะครับคู่กันนะครับนะครบเลยทั้งธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองนะครับลูกค้านะรวงดกเม็ดเต่งเม็ดเต็มนะข้าวได้น้ำหนักแน่นอนนะครับนะชุดนี้เนี่ยได้ประมาณ10ไร่นะครับลูกค้านะหรือว่าถ้าใช้อัตรานะครับต่อน้ำ20ลิตรเนี่ยตัวนี้นะครับใช้อยู่ที่50กรัมต่อน้ำ20ลิตรนะครับลูกค้าส่วนตัวนี้เนี่ยใช้อยู่ที่20 cc ต่อน้ำ20ลิตรนะครับนะใครนะครับอยากให้รวงดกเม็ดเต่งเม็ดเต็มนะครับลูกค้าข้าวได้น้ำหนักดีเนี่ยต้องคู่นี้ได้เลยนะ10ไร่นะครับลูกค้าเดี๋ยวปักตะกร้ามาให้นะครับกดไปได้เลยครับ